หลังจากที่กองทัพจีนได้เริ่มซ้อมรบด้วยกระสุนจริงไปเมื่อวานนี้รอบเกาะไต้หวันก็เพื่อเป็นการลงโทษอย่างหนักต่อการกระทำแบ่งแยกดินแดนของกองกำลังเอกราชไต้หวันและเป็นการเตือนอย่างเข้มงวดต่อการแทรกแซงและการยุโดยจากกองกำลังภายนอกขณะที่โฆษกประธานาธิบดีไต้หวันประณามพฤติกรรมยุทางทหารของจีนกองทัพไต้หวันได้ส่งกองกำลังทางบกทางเรือและอากาศเข้าไปประจำการในพื้นที่รอบๆเกาะเฝ้าระวังในระดับสูงสุดกระทรวงกลาโหมไต้หวันระบุต่อมาว่าการซ้อมรบในเวลานี้ไม่เป็นการส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพของช่องแคบไต้หวันโดยมองว่าเป็นการยุอย่างไร้เหตุผลกระทรวงกลาโหมไต้หวันยังเผยอีกว่าไต้หวันไม่ได้แสวงหาความขัดแย้งใดๆแต่ก็ยืนกรานว่าจะเดินหน้าปกป้องอธิปไตยของเกาะไต้หวันต่อไปทันทีความขัดแย้งล่าสุดระหว่างไต้หวันและจีนเกิดขึ้นเพียง3 วันหลังจากไล่ชิงเต๋อหรือวิลเลียมไหลประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยเขาได้เรียกร้องให้จีนยุติการข่มขู่ทางการเมืองและการทหารต่อไต้หวันขณะที่จีนตราหน้าผู้นำคนใหม่ของไต้หวันว่าเป็นผู้แบ่งแยกดินแดนที่เป็นอันตรายซึ่งจีนมองว่านั่นคือคำสารภาพเรียกร้องเอกราชพร้อมประกาศว่าจะรวมกลุ่มซ้อมรบใหม่อีกครั้งและจะใช้กำลังทหารหากจำเป็นและย้ำว่าไม่มีทางขัดขวางเป้าหมายสูงสุดของรัฐบาลปักกิ่งนั่นคือการรวมชาติอย่างสมบูรณ์ล่าสุดมีรายงานจากกรุงปักกิ่งว่าศูนย์บัญชาการภูมิภาคตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA ออกแถลงการเดินหน้าฝึกซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันเป็นวันที่2ซึ่งเป็นวันสุดท้ายโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบศักยภาพของกองทัพในการควบคุมอำนาจเหนือเกาะแห่งนี้และควบคุมพื้นที่สำคัญทดีการฝึกซ้อมรบดังกล่าวของจีนภายใต้รหัสปฏิบัติการ Joint Sword 2024A ในพื้นที่ที่เรียกว่าเขตแสดงตนป้องกันภัยทางอากาศหรือ ADIZ ของไต้หวันเพื่อส่งเสริมความพร้อมในการลาดตระเวนการควบคุมสถานการณ์ในสมรภูมิที่ครอบคลุมและการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำโดยกองเรือของกองทัพจีนได้ปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่ช่องแคบไต้หวันทิศทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงไทเปทางตะวันตกใกล้เกาะเพิงหูทางตะวันตกเฉียงใต้ใกล้นครเกาสงทางตะวันออกใกล้กับเกาะหลานยูนครไถตงและทางตะวันออกกลางใกล้กับเมืองฮาวาเหลียนนอกจากนี้กองทัพจีนยังรายงานว่าได้ซ้อมรบในพื้นที่รอบๆเกาะจินมินเกาะมัตสึเกาะอูชิวและเกาะตงหยินซึ่งเป็นพื้นที่ของไต้หวันส่วนที่ประชิดกับชายฝั่งของจีนซึ่งพื้นที่ทั้งหมดนี้เป็นจุดที่มีกองกำลังของไต้หวันประจำการอยู่ด้านพลโทสตีเฟน เซเลนการองผู้บัญชาการกองกำลังอินโดแปซิฟิกของสหรัฐกล่าวว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนยังคงใช้องค์ประกอบที่สำคัญของการโจมตีทางทหารต่อไต้หวันเขากล่าวในการปราศัยที่ชมรมสื่อมวลชนแห่งชาติของออสเตรเลียในกรุงแคนเบอราเรียกร้องให้ออสเตรเลียและประเทศอื่นๆในภูมิภาคประณามพฤติกรรมดังกล่าวส่วนหวังเหวินปิ่นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวว่าการฝึกซ้อมคือการปรามกองกำลังแบ่งแยกดินแดนการเคลื่อนไหวที่จำเป็นและถูกต้องตามกฎหมายเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนกองกำลังเอกราชไต้หวันจะตกอยู่ในสภาพหัวแตกเลือดอาบหลังชนเข้ากับกระแสที่ยิ่งใหญ่ของจีนในการบรรลุการรวมชาติอย่างสมบูรณ์ใครก็ตามที่แสวงหาเอกราชจะถูกปลดขยี้ด้วยกระแสประวัติศาสตร์ของการรวมตัวกันอีกครั้งของจีนอย่างสมบูรณ์และยังเรียกร้องให้สหรัฐหยุดก้าวไก่กิจการภายในของจีนหวังยังกล่าวด้วยว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติของสหรัฐจะต้องยุติการเยือนไต้หวันและปฏิบัติตามนโยบายจีนเดียวหรือไม่งั้นก็ต้องยอมรับสิ่งที่จะตามมาก่อนหน้าการแถลงข่าวนายไมเคิลแมคคอลประธานคณะกรรมการกิจการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐมีแผนที่จะนำคณะผู้แทนสหรัฐไปยังไต้หวันซึ่งเขาเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเพื่อนและพันธมิตรที่รักที่สุดของวอชิงตันหวังกล่าวอีกว่าปักกิ่งต่อต้านการพูดคุยอย่างเป็นทางการทุกรูปแบบระหว่างวอชิงตันกับไต้หวันและเรียกร้องผู้แทนสหรัฐมาให้แทรกแซงกิจการของเกาะแห่งนี้และย้ำว่าคำเตือนดังกล่าวครอบคลุมถึงรัฐสภาสหรัฐให้เคารพนโยบายจีนเดียวและรักษาเพียงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมการค้าและความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการเท่านั้นหากสมาชิกสภาคองเกรสเยือนไต้หวันหวังเตือนว่าจะถูกตีความว่าเป็นการละเมิดหลักการจีนเดียวและทำลายอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของจีนด้านสหประชาชาติก็ได้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการยกระดับความตึงเครียดขณะที่สหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดและเป็นผู้สนับสนุนทางทหารของไต้หวันนั้น
ก็ได้เรียกร้องให้จีนดำเนินการอย่างมีความยับยั้งชั่งใจทั้งนี้จีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งแตกหักกับไต้หวันในช่วงท้ายของสงครามกลางเมืองเมื่อ 75 ปีที่แล้วนั้นมองว่าเกาะแห่งนี้เป็นมณฑลกบฏที่ต้องรวมเป็นชาติเดียวกันให้ได้ในที่สุดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ